างเดือนเพ็ญช่างงามเด่นตรึงจิตตรึงใจคุณมัวคลายไปอยากฝังกายไว้ที่นี่ที่ชีวิตยอมพลีให้เพียงได้จอดใจในทัพเทวาทัพเทวาโอรานสวยปานไพชยนต์องค์อินใครเห็นใครรักปากใจทวินหลงสิ้นอยากเป็นเจ้าของครองมันแม้แต่พฤกษานัดชาสกุณายังมาอาศัยฝากตัวฝังใจปรารถนาต่างหวังพักผ่อนวิญญาในทัพเทวาในทัพเทวาสวรรค์บนดินผมเอาพาสปอร์ตกับเงินที่เหลือจากจำนำมาให้ครับ อิดแล้วลูกจะทำยังไงต่อ แม่กินน้ำก่อนนะแม่ไม่ต้องห่วงต่อไปผมจะหางานทำหาเงินมาเลี้ยงแม่เอง ดีแล้วลูก ครับแม่เราจะเหงือกแห้ง จะได้งานหรือเปล่า มีแค่นี้เองเหรอเลขา ผมดีก ลู ว่า กผมดีกว่าวุ่นวายเรานะ ผมเหรอครับ ผมจบม .6 ที่วัดอินทร์แล้วก็จบปกสสูงที่วัดโพธิ์ครับตอนนี้มีหาเลี้ยงอยู่ก็เลยมาสมัครงานกับท่านนะครับนั่งก่อนฮะคุณพงษ์พิษณุ ผมเลยครับ อ๋อคุณนั่นแหละมานี่สิดูยังไงก็ใช่ใช่แน่ๆคุณพงษ์พิษณุคุณหายไปไหนมา ไม่ใช่หรอกครับ ท่านครับดูยังไงก็ใช่ คือ อ๋อไหนลองหมุนตัวหน่อยสิ อ๋อ ดูรอยยิ้มก็ใช่อ๋อผมตกลงจ้างคุณ จ้างผมขอบคุณครับ เชิญในห้อง ส่วนพวกคุณเชิญกลับได้ให้กับรถเขาคนละ10 บาทอุ้ย20ไปแล้วกัน เย็นๆค่ะได้ทุกคนนะคะคนละ20 เปลี่ยนทำไมเนี่ย บาทค่ะ คุณเปลี่ยนชื่อทำไมคุณพงษ์ โถเอ้ยไม่ใช่ผมชื่ออิด คุณจะมาหลอกผม ทำแล้วผมลาละ อ๋อเดี๋ยวใจเย็นๆคุณพงษ์คุณอิด พงษ์อีกแล้วบอกว่าชื่ออิด นั่ง อะไรก็ไม่รู้ ไหนเล่าประวัติให้ผมฟังหน่อยสิ ผมชื่ออิดอารันคุณพ่อชื่อก้องแม่ชื่ออุไรพ่อเป็นเจ้าของเหมืองอยู่ที่ภูเก็ตพ่อผมตายไปแล้วเหลือแต่แม่ คุณแม่ย้ายเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพต่อมาเหมืองก็ขาดทุน คุณแม่ถูกฟ้องล้มละลายผมก็เลยออกหางานทำอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ ดีปีนี้คุณอิดอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ28ย่าง29ครับ แล้วมีครอบครัวแล้วหรือยัง อ๋อยังครับ ถ้างั้นแฟนล่ะ แฟนเพิ่งจะเลิกกันไปเมื่อวานนี้เองครับ อ๋อแล้วคุณเรียนจบชั้นไหน ผมจบไฮสคูลจากปีนังครับกำลังเรียนต่อวิศวะที่สวิตแล้วคุณแม่ก็เรียกตัวกลับมาครับ งั้นก็ไม่รู้จักใครในกรุงเทพ ใช่ครับ เหมาะมากเพราะงานที่ผมจะให้คุณทำนั้น อ๋อ ก็ไม่อยากให้ใครจำคุณว่าคุณคืออิดอารัน มันยังไงกันครับเนี่ยผมงง ต้อง ค ง รับ งเดี๋ยวคุณก็รู้นี่รูปคุณใช่ไหม อ๋อเหมือนผมมากเลยครับ นี่เป็นรูปของคุณพงษ์พิษณุเทวันแกเป็นทายาทคนเดียวของกองมรดกอันมหาศาลของพระยาพิทักษ์ภูเบศรเจ้าของบ้านทัพเทวา และผมก็จะให้คุณนี่แหละปลอมตัวเป็นคุณพงษ์พิษณุเทวันเพื่อรับมรดกบ้านทัพเทวา คุณพงษ์พิษณุหายตัวไปจากบ้านทัพเทวาตั้งแต่อายุ15 ปี ผมน่ะสงสัยว่าจะเป็นแผนการของคนที่จะโกงเอาทรัพย์มรดกเพราะถ้าคุณพงษ์พิษณุกลับมาไม่ทันภายใน10 ปีนับแต่วันที่เจ้าคุณพิทักษ์ตายก็จะหมดสิทธิ์รับทรัพย์มรดกส่วนใครเป็นใครในบ้านนี้จะเล่าให้ฟังมาดูรูปคนนี้ก่อนนี่คือเด็กที่คุณพงษ์พิษณุเก็บมาเลี้ยงชื่อดุจดาวเธอเป็นลูกสาวของคุณครูของคุณพงษ์พิษณุทีนี้พอคุณพงษ์พิษณุหายตัวไปยายลำดวนกับลูกสาวก็กดขี่ข่มเหงเด็กคนนี้ฝ่ายเด็กก็ได้แต่เฝ้ารอว่าเมื่อไรเนาะคุณพงษ์พิษณุจะกลับมาแต่คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือคุณพริม
ตอนนี้ก็อายุ70เศษๆแล้วคุณพริมนี่เป็นน้องสาวของเจ้าคุณพิทักษ์ก็รักหลานชายคือคุณพงษ์พิษณุพอคุณพงษ์พิษณุหายตัวไปก็ล้มเจ็บอดๆแอดๆบ่นเพ้อหาแต่หลานชายจนหมอบอกว่าคุณพงษ์พิษณุนั่นแหละจะเป็นกำลังใจให้กับคุณพริมคนนี้และที่ผมอยากให้คุณปลอมตัวก็หวังจะให้คนแก่ได้มีความสุขในบ้านปลายชีวิตส่วนคนนี้ชื่อลำดวนเป็นเมียน้อยของเจ้าคุณพิทักษ์นี่แหละตัวยุ่งที่อยากจะได้สมบัติทั้งหมด อ๋อถ้างั้นก็เป็นนางร้าย ใช่ร้ายมากคุณน่ะต้องพยายามห่างๆไว้นะดูต่อไปคนนี้ชื่อวรรณทิพย์เป็นลูกคุณลำดวนแต่เป็นลูกผัวเก่าที่ติดมาก็ร้ายพอๆกับแม่นั่นแหละ อ๋ออย่างนั้นก็ต้องเรียกว่าเป็นผู้ช่วยนางร้าย ใช่คุณระวังตัวให้ดีก็แล้วกันหล่อนน่ะชอบยั่วผู้ชายด้วยและนี่ก็คุณอดิเทพเป็นน้องชายของคุณพงษ์พิษณุก็เป็นลูกคุณลำดวนกับเจ้าคุณพิทักษ์นั่นแหละถ้าคุณพงษ์พิษณุไม่กลับมาคนนี้แหละจะได้ทรัพย์มรดกผมละห่วงจริงๆวันๆนี่ไม่ทำงานทำการแต่งตัวเที่ยวติดผู้หญิงที่ผมก็แอบสืบรู้มาว่าคุณลำดวนยุยงให้จีบคู่มั่นของคุณพงษ์พิษณุด้วยก็คงเรื่องเงินนั่นแหละจึงคงอยากจะแย่งแฟนพี่เอาล่ะรูปสุดท้ายนี่จะเป็นคู่มั่นของคุณพงษ์พิษณุเธอชื่อว่ามนทการมีชื่อเล่นว่าจันก็มั่นกันไว้ตั้งแต่เด็กๆแต่ทั้งสองคนก็ดูรักใคร่ชอบพอกันดีคุณมนทการคนนี้แหละที่คุณจะต้องไปสนิทสนมด้วยเธอสวยเธอน่ารักยังไงคุณอิดก็จะให้เขาจับได้ก็แล้วกันว่าคุณนั่นแหละเป็นตัวปลอมตัวละครหลักๆในบ้านทัพเทวาก็มีเพียงเท่านี้ตอนนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณว่าจะช่วยผมหรือไม่ช่วย ผม คิดว่า นึกว่าสงสารคนแก่เถอะคุณอิดแล้วผมก็รับรองด้วยเกียรติของทนายความว่าผมให้คุณทำสิ่งนี้ก็เพื่อต้องการจะจับคนคิดจะโกงแล้วก็เพื่อจะรักษาบ้านทัพเทวาไว้ให้แก่คุณพงษ์พิษณุตามสิทธิและหน้าที่ตามพินัยกรรมแล้วก็ไม่ได้มีนอกมีในหรือมีผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นตอนนี้ก็ไม่มีใครจะช่วยผมได้แล้วนอกจากคุณอิดผมไหว้ล่ะ ได้ครับผมจะช่วยเรื่องนี้เอง ขอบใจมากแล้วนี่เป็นค่าใช้จ่ายของงานนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะ มนทการ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้า สวัสดี คุณพ่อไม่มาด้วยเหรอ ท่านไม่ จ๊ะ สบายค่ะ อ๋อ ต้องขอโทษคุณน้ากับคุณอดิเทพด้วยค่ะ ไม่เป็นไรไปคนกันเองลูกคนนี้แม่ยังคุยธุระไม่เสร็จ หลัง เลย มนตการสวยยังกระเทพธิ เทพ ดา ธิดาของผมไว้ ช่างพูด เดี๋ยวคุณอาหลวงคุยนะครับ เชิญเชิญหลานหนู ค่ะ อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นเขาเลยเรา3 คนไปหาที่คุยกันทั้งนั้นดีกว่า หนูไปด้วย ก็ปัดให้เชิญครับคุณมน ขอบ ต คุณ การ ค่ะ วายคุณจันรู้ไหมครับ ไม่มีผู้หญิงคนไหนคู่ควรกับบ้านทัพเทวาแต่คุณพ่อถึงได้เลือกคุณจัน ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะคุณอดิเท คุณ พ พูดเหมือนกับว่าไม่รู้จักหัวใจของเทพที่ต่างว่าคืนนี้พี่ชายของเทพไม่กลับมา แล้วคุณเจนยังจะรอไหมอะ เป็นคู่มันก็ต้องรอสิคะ เขาเรียกว่ารักอมตะ แล้วทำไมคุณจันยังคิดว่าพี่ชายผมเขายังไม่ตายอ่ะ ฉันก็ตอบไม่ถูกหรอกค่ะ ว่าเพราะอะไร ถ้าเขาจะกลับก็ขอให้เขากลับมาภายในคืนนี้เถอะถ้าพ้นคืนนี้ไปแล้วบ้านทัพเทวาจะต้องตกเป็นของผมคนเดียว ยกเว้นคุณจันที่เป็นคู่มั่นของพี่หนู ค่ะ ก็จันไม่ได้เป็นทรัพย์มรดกของเจ้าคุณลุงนี่ สำหรับ คะ ผมแล้วว่าคุณจันมีค่ากับผมมากที่สุด ยิ่งกว่าบ้านทัพเทวา คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ทั ค่ะ พเทวาก็คงจะไม่มีความหมายอะไรถ้าปราศจากสิ่งที่คู่ควรอย่างคุณจัน ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ต่อไปนี้ผมขอเชิญทุกท่านดื่มอวยพรให้กับคุณอดิเทพเทวันเจ้าของงานวันเกิดคืนนี้ ดูสิลูก มันทำประจบประแจงลูกอดิเทพ เรื่องสอพลอมันถนัดนัก ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าในฐานะทนายของตระกูลเทวันขอเรียนให้ทราบว่าวันนี้เป็นวันครบกำหนด10 ปี ตามพินัยกรรมของท่านเจ้าคุณวิทักษ์ภูเบศรซึ่งถ้าคุณพงษ์พิษณุไม่กลับมาบ้านทัพเทวาภายใน6 ทุ่มของคืนนี้ บ้านทัพเทวาและทรัพย์มรดกทุกชิ้นก็จะต้องตกเป็นของคุณอดิเทพผู้เป็นน้องตามพินัยกรรม ซึ่งก็นับว่าเป็นของขวัญวันเกิดอันมีค่าที่สุดในชีวิตของคุณอดิเทพขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวดื่มอีกครั้งหนึ่งครับ คุณแม่คะถ้าทัพเทวาเป็นของน้องอดิเทพ อย่าลืมส่วนแบ่งของหนูนะคะ อุ้ยแม่ไม่ลืมหรอก เป็นของลูกวันอย่างค่ำนะจ้ะ ทุกท่านครับ ขอเชิญดื่มให้แก่ทายาทตระกูลเทวัน และเจ้าของทัพเทวาอันแท้จ ข ริ อง บคุณ คุณพงษ์พิษณุ ข เท อบ วัน คุณครับ ผู้ที่หายสาบสูญไป และก็กลับมาวันนี้ ใส่หน้ากากใช่อินซีแดงหรือเป ดู ล่า ว่าเป็นอินทรีทอง ที่ถอดหน้ากากด้วยครับ หล่อ ที่ นะ ถอดหน้ากาก สมาร์ท พูดอะไรตรง จริงเหรอ ตอนนี้ก็บ่นจัง ถอดหน้ากากเลย ถอดหน้ากากเลยครับ แล้วก็ตลกดี อะไรนั่นสิ เป็นคนอารมณ์ ถอดหน้ากากเลย ดี ครับ อ๋อตามคำเรียกร้อง ชัยโยชัยโย คุณนุ๊กของดาว คุณนุ๊กของดาวจริง หล่อ ๆ เหมื ด้ อน วย นิดเลย ล้อหล่อ หล่อน้อยกว่าเรา
ไอ้แคล้วโกหกแม่ไหนว่ามันตายแล้วไง โอ้คุณแม่คะ ผมกลับมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เจ้าของบ้านทัพเทวาตัวจริง คุณนุ ว้ายพี่นุกลับมาแล้ว อดิเทพ ครับพี่ น้องของพี่ พี่นุจับมือหน่อย อ๋อ ได้สิ อืม ว้าย อ๋ออ๋อ อดิเทพพาอาขึ้นไปข้างบ คน รับอาหญิงเชิญค ระ รั วั บ งนะ อาหญิงระวังครับ ค่อยๆก้าว แล้วไงต่อ โดนไงคุณนาลำดวน ว่าไงนะ อืม ก็คุณนา เอ๊ะ อะไร ผมเปล่า อ๋อ คุณดิษฐ์ ได้ ขอเวลาสาวิตรีหน่อยค่ะ ขอโทษนะครับ ผมไม่ว่าน้าลำดวนจำผมได้ไหมครับ จะจำได้จ้ะน้าดีใจที่พงษ์พิษณุกลับมา อ๋อ ขอบใจ เหมือนคุณวันจะรีบไป อ๋อ ครับ อ๋อไม่มีอะไรจ้ะคงจะไปห้องน้ำ นี่ไง คุณพงษ์พิษณุที่หายไป เอ๊ะทำไมมืดๆมันนี่ นี่นางดาว ใครให้แกออกมา ก็คุณใส่แว่นดำอยู่ ไปหลับไปนอนได้แล้ว ค่ะ เท้าดำดำหรือหน้า ดูอะไรไม่ดู ไปดูเท้าเขาปะโถไปเติมไวน์ดีกว่า คุณพงษ์พิษณุ อ๋อ คุณจัน ตามไป อ๋อ ถึงจะจากกันนานแสนนาน ผมก็จำคุณจันของผมได้เสมอ แต่คุณจันเนี่ย อาจจะลืมพงษ์พิษณุแล้วก็ได้ คุณคิดว่าเวลาเพียง10 ปีจะทำให้ความทรงจำของคนเราเปลี่ยนไปเหรอคะ มันก็ไม่แน่ผู้หญิงเรา เพียงวันเดียวก็เปลี่ยนใจได้ แต่คงไม่รวมถึงจันคนนี้นะคะ ผมคงไม่บังอาจคิดเช่นนั้น บางทีความตื่นเต้นที่เราพบกันครั้งแรกในระยะเวลา10 ปี ความที่ผมยังไม่ลืมคุณยังคิดถึงคุณ อาจทำให้ผมกลัวไปเองก็ได้ อภัยให้ผมด้วย แล้วก็ลืมมันซะ เพลงทัพเทวา เป็นเพลงของเราโดยเฉพาะ คุณจันจะไม่ให้เกียรติผมหน่อยเหรอครับ ผมไม่ได้เต้นรำแบบนี้มานานแล้ว เชิญครับ ค่ะ โอ้จันทร์เต็มดวงสาดส่องแสงงามเมื่อยามราตรี ลมปัทภีลมทุกชีวีให้มีสุขสันต์จันทร์เป็นเจ้าแห่งฟ้าสุดสวยสง่าลาวันมนตการคือจันทร์เธอเป็นดอมขวัญพงษ์พิษณุดุจดาวแม่เอ๋ยเธอคือดาราแพร่พราวนภาเป็นเทพธิดาสวรรค์มิ่งขวัญแห่งทัพเทวา ถึงมีชายเดือนก็ไม่ด้อยกว่า เพราะรักสูงค่าราใครราคาอิดเลือกดามาเป็นราชินีแห่งใจจันทร์เจ้าฟ้าดาราเทพธิดาสวรรค์ ยิ้มอะไรล่ะคะ คือผมกำลังยิ้มเยาะตัวเอง แปลก จริงๆ ผมกำลังขำตัวเอง ที่หลงละเมอกับเสน่ห์จันทร์ในคืนเพ็ญจนเกือบจะลืมตัว เหรอคะ คุณนุจากทัพเทวาไป10 ปีพอกลับมาคืนแรกก็ถึงเพ้อใช่เหรอคะ มันเป็นความรู้สึกจากใจจริงนะครับ ทำไมเหรอคะ อ๋อ อาจจะเป็นเพราะความงามของจันทร์บนท้องฟ้า อืม และจันทร์เยือนล่าที่กำลังอ่อนหวานอยู่ตรงหน้าผม
อุ้ยอุ้ยอยู่นี่เองไอ้นี่มันสำคัญ คุณนุว่าคงจะเที่ยวปากหวานกับผู้หญิงจนเคยตัว ผมเพิ่งรู้ว่าคำพูดที่ออกมาจากใจก็เป็นภัยกับตัวเองเหมือนกัน จันน่ะไม่ทันคุณนุหรอกค่ะ ผมก็แค่พูดจากใจนะครับ จบม้วนที่หนึ่งเนื่องจากฟิล์มภาพยนตร์ม้วนที่สองเสียหายมาก แต่เพื่อให้ได้ความสมบูรณ์ของเนื้อเรื่องจึงจำเป็นจะต้องพากย์ประกอบภาพนิ่งแทน ความยาวประมาณ 10 นาที คุณอิดผมว่ามันจะเกินบทบาทไปหน่อยแล้วนะ ผมเปล่านะครับ ถ้าคุณหลวงไม่ชอบเลิกจ้างก็ได้นะครับ ผมจะได้กลับ เดี๋ยวใครบอกว่าผมจะเลิกจ้างคุณ ผมเคยบอกคุณแล้วคุณอิดเวลาอยู่ใกล้คุณมนทการคุณต้องทำใจให้เข้มแข็ง ผมพยายามแล้ว แต่ใจนะไม่ แต่ไม่รู้ทำไมผมอดเคลิ้มไปไม่ได้ ความจริงนะคุณมนทการเธอน่ารักมากเลย ที่แรกผมดีใจที่คุณบอกว่าคุณยังไม่มีคนรักแล้วคุณจะได้ทำงานให้กับผมโดยไม่ต้องมีห่วง แต่พอเห็นคืนนี้ก็อยากให้คุณมีคนรักซะแล้วเราไปคุยกันที่อื่น ครับคุณหลวง เร็วตามมา อุ้ยน้ำเกี่ยวมือคุณหลวง ตรงนี้นั่ง อ๋อแอบหลบไปอยู่ที่นี่เอง แกคงตกใจมากใช่ไหมที่เห็นฉันในงานคืนนี้ทำวางท่าเป็นคุณพงษ์พิษณุนายอิดแกอาจจะหลอกคนอื่นได้ แต่แกหลอกฉันไม่ได้หรอก อะไรกันครับ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย นั่นสิ แกน่ะหลอกฉันไม่มีวันสำเร็จหรอก อะไรของคุณ ฉันจะไปบอกคนอื่น ว่าแกไม่ใช่พงษ์พิษณุเทวัน แต่แกน่ะคือนายอิดอารัน คนลวงโลกที่หลอกได้แม้กระทั่งผู้หญิงตำรวจจะได้จับแกเข้าคุกสักที เดี๋ยวก่อนคุณเข้าใจผิดแล้ว เข้าใจผิดแล้ว นี่คือคุณพงษ์พิษณุเทวันเจ้าของทายาททัพเทวานะครับ คุณหลวงก็หลงเชื่อเข้าไปได้นี่มันนายอิดมันเป็นจิโกมันเคยหลอกลวงฉันจำมันได้ ผมคิดว่าไม่ใช่นะครับคุณ อย่าไปโกรธคุณกันเลยครับอาหลวง ทำไม มันเพราะร้ายที่หน้าไปเหมือนกับไอ้อีกคนนั้นเข้าขนาดเพื่อนยังรอว่า ผมกับมันเป็นฝาแฝดกันถ้าผมเปลี่ยนหน้าได้ผมจะเปลี่ยนหน้าไม่ให้เหมือนไอ้อิดมันหรอกโดนด่าฟรีทั้งที่ผมไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ตั้งกี่รายมาแล้ว คุณไม่ใช่อิดคุณรู้จักอิดเหรอคะ อ๋อรู้จักดีเป็นนักเรียนนอก แต่ว่าถังแตกเรียนไม่จบใช่ไหมครับ อ๋อใช่ค่ะ มันจีบผู้หญิงไปทั่ว คุยว่าตัวเองเป็นลูกเจ้าของเหมืองผู้หญิงคนไหนมีเงินหน่อยไปหลงมันเข้า มันก็จะแท้จะไถจนหมดตัว แม่ไอเอ็ดนี่มันเลวระยำหมาจริงๆแม่งด่าชัด คุณก็เคยถูกมันหลอกด้วยเหรอ ใช่ค่ะฉันขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรครับ ผมรู้สันดานไอ้อิดมันดี ผมเลิกคบกับมันนานแล้ว เอาล่ะเมื่อเข้าใจกันดีแล้วก็เข้าไปสนุกในงานกันต่อเถอะครั ค่ะ บ คุณหลวง ซื้อมาเยอะแยะเลยลูกอิดว่าแต่ลูกไปทำงานที่ไหนเหรอ ทำงานให้กับบ้านทัพเทวาครับแม่ อ๋อ พวกเทวัน พวกตระกูลเทวดา แม่ไม่อยากให้ลูกไปทำงานที่นั่นเลย ผมตกลงกับเขารับเงินเข้ามาแล้วครับแม่ อิดถึงลูกจะเอาเงินเขามาแล้ว ลูกก็หาทางเอาเงินไปคืนเขาสิแม่ไม่สบายใจที่ลูกไปทำงานที่นั่น แม่ครับ ผมเองก็ไม่อยากขัดใจแม่ แต่ผมเซ็นสัญญากับเขาแล้ว ผมก็อยากทำงาน ผมก็อยากหาเงิน อยากให้แม่สบาย ผมไม่อยากให้แม่ อยู่ในสภาพเช่นนี้ต่อไป แม่ นะ ตา แม่ มใจ นะ ลูก แต่ว่าหนนี้หนเดียวนะลูกแม่ขออะไรอย่าง อะไรครับแม่ ลูกอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงในตระกูลเทวัน แม่ไม่อยากให้เลือดที่สูงส่งอย่างเทวัน มาปะปนกับเลือดอรันอย่างพวกเรา ครับแม่ ผมให้สัญญา มีธุระอะไรจะใช้จันเหรอคะถึงมาหาถึงที่นี่ มีครับ แต่ว่าผมคิดถึงคุณจันทร์ หมดหรือยังคะที่จะพูดน่ะ อ๋อ แล้วผมก็มาตาม ตามอะไรคะ ตามหาหัวใจของผมที่อยู่กับคุณจันทร์ ดื่มน้ำหน่อย ขอบ ค่ะ คุณครับ คือผมมีเรื่องอยากรบกวนคุณจันทร์อยากให้คุณจันทร์สอนวิชางานบ้านงานเรือนให้กับดุจดาว จันไม่มีความสามารถถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ คือผมจ้างครูแหม่มมาสอนภาษาอังกฤษให้กับดุจดาวที่บ้าน แต่วิชางานบ้านงานเรือน ไม่มีใครเหมาะสมได้กับคุณจันทร์แล้ว นะครับ คุณจันทร์ผมขอร้องล่ะ ช่วยผมหน่อยเถอะนะครับ จะจ้างเท่าไหร่ละคะ สำหรับคุณจันทร์แล้ว ผมจ้างด้วยหัวใจ เห็นมาบอกแล้วว่าไม่ยาก ครูพี่จันทร์ โอ้ยเต็มหน้าเลย อ๋อทอดแบบเนี้ย ไปจันทร์ไปนั่งรอกินดีกว่า นี่แหละแกล้งซะเลย อ้าว เชิญ มาแล้ว ดาวนะหัวไว ต่อไปจันจะให้ดาวออกงานสังคมบ้างนะคะ ก็เอาสิครับถ้าไปกับคุณจันทร์ผมอนุญาตเส ไป ม ที่ อ จะดาวไปแต่งตัว แล้วเราจะไปดูหนังด้วยกัน ค่ะ แหมครูพี่จันทร์ใจดีจังเลยค่ะ อย่าลืมพาดาวไปกินไอติมด้วยนะคะ โอ้คุณนุเอาต้นไผ่มา จะเอามาทำอะไรเหรอคะ จะขอปลูกตรงห้องนอนคุณจันทร์
เวลาเปิดหน้าต่างออกมาก็จะได้เห็นต้นไผ่ เอ๊ะทำไมต้องเป็นต้นไผ่ด้วยคะ ต้นไผ่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ถ้าคุณจันสังเกตภาพเขียนของคนจีน จะมีต้นไผ่ปะปนอยู่มากที่สุด และต้นไผ่กอนี้ก็เปรียบเสมือนตัวผม จะยืนอยู่ตรงนี้ คอยคุณจันทุกเวลา และคอยอยู่ตรงนี้ ชั่วนิดนิรันดร์ อรุณสวัสดิ์คุณนุของดาว อ๋ออรุณสวัสดิ์เด็กน้อย แม้สดใสเหมือนกุหลาบในมือเลยนะ ก็ดาวอยู่ในทัพเทวาที่มีคุณนุนี่คะ ฉันน่ะเหรอที่ทำให้เธอสดชื่น ใช่ค่ะ เมื่อทัพเทวามีคุณนุ ดอกไม้ ผีเสื้อ และก็นก ก็ดูสดชื่นไปหมดเลยค่ะ ครูพี่จันสอนให้เธอพูดแบบนี้หรือเปล่า เปล่าค่ะ ดาวคิดเองแล้วก็พูดเองค่ะ ขอกุหลาบสักดอกได้ไหม ขอสีแดงนะ สำหรับคุณนุของดาว อ๋อ ดาวให้ทุกสีเลยค่ะ ดาวให้สีขาวแล้วก็แถมสีแดงให้ค่ะ ดาวไปก่อนนะคะ อ๋อคุณดาวครับ คุณดาว อะไรเหรอคะหมอ คุณดาวกำลังจะเก็บดอกกุหลาบใช่ไหมครับ ค่ะ หมอก็ชอบดอกกุหลาบ ขอดอกกุหลาบให้หมอสักดอกได้ไหมครับ ได้สิคะ ดีจังเลยครับ หอมซะด้วย กุหลาบในมือดาว นี่ เอ๊ะคุณนุกขากุหลาบแดงค่ะ วันให้หอมหอม หอมเหรอ นี่ อ้าว คุณนุคุณนุไม่ต้องการดอกกุหลาบสีแดงแล้วเหรอคะ ไม่ ฉันไม่ต้องการดอกกุหลาบจอมปลอมของเธอ ดอกกุหลาบจริงค่ะ ดาวอ่ะ เก็บมาจากในสวนนะคะ ฉันไม่ต้องการ ได้ยินไหม ฉันไม่ต้องการ คุณนุคะ ขอโทษนะครับ คุณพงษ์พิษณุ ผมอยากจะพาคุณดุจดาวไปดูหนังรอบบ่ายวันนี้นะครับ เชิญ จะพาไปไหนก็เชิญ ไม่ต้องขออนุญาตผมหรอก อ๋อ ดีครับ เชิญครับคุณดาว ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ดาวจะไปดูหนังกับคุณหมอ งั้นก็เชิญเลย เข้ามาทำไม ฉันบอกให้ออกไป ใจเย็นๆคุณอีท คุณหลวงนี่ ผมน่ะ เอง เพิ่งเข้ามา มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ แต่ช่างเถอะ มันเป็นเรื่องของคนหนุ่ม คนแก่ๆอย่างผม ก็ ไม่ยุ่งก็ได้ ไปดีกว่า เดี๋ยวคุณหลวงครับ คุณหลวง อะไรอีกล่ะ คุณหลวงจะให้ผมอยู่ในฐานะของพงษ์พิษณุไปอีกนานแค่ไหนครับ มันก็นานจนกว่าเราจะพบพงษ์พิษณุตัวจริงนั่นแหละครับคุณอีท แล้วถ้าไม่พบล่ะครับ คุณก็ต้องเป็นพงษ์พิษณุไปตลอดกาลยังไง แต่ผมพอใจที่จะเป็นตัวของผม ไม่ใช่เป็นพูดเป็นผี ที่อาศัยเรือนร่างของคนอื่นนะครับ จะเย็นๆหน้าคุณอิดรู้ไหมตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยรักคุณ เดี๋ยวคุณ นะ หลวงผมจะกระจีคุณหลวงนี่ เดี๋ยวไม่เอา อืม วันนี้มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ ผมมาเยี่ยมคุณพริมก็เลยแวะมาหาคุณ ผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะถามคุณหลวงนะครับ อะไรเหรอครับ คือผมเห็นห้องด้านบนห้องหนึ่ง อืม มีกุญแจไว้ยายแลมก็ไม่บอกว่าเป็นห้องใครครับ คุณหลวงพอจะทราบไหมครับ อันนี้ผมไม่ทราบครับ คุณหลวงไปถึงทนายของตระกูลเทวัน ทำไมถึงไม่ทราบล่ะครับ ช่วยบอกผมหน่อยสิ มันอาจจะเป็นความลับบางอย่างของตระกูลเทวัน ที่ทนายอย่างผมไม่จำเป็นต้องทราบนี่ครับ แล้วไม่ทราบทำไมคุณหลวงไม่พยายามที่จะทราบล่ะครับ ก็เพราะจรรยาบรรณวิชาชีพยังไงล่ะครับ คุณอิดแล้วก็ไม่ใช่แค่ห้องปิดตายห้องนั้นห้องเดียว รู้ไหมยังมีความลับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทราบแต่ก็ยังทราบไม่ได้ ทั้งที่ความลับนั้นเก็บอยู่ในตู้เซฟของผมเอง อะไรครับคุณหลวง ก็จดหมายฉบับหนึ่งที่จ่าหน้าซองไว้เฉพาะพงษ์พิษณุเทวันเท่านั้น ฮะ จดหมายของใครครับ คุณหญิงกลิ่นจันทร์แม่คุณพงษ์พิษณุ คุณนุกคะ ว่าไงยายแลม มีแขกผู้หญิง เธอบอกว่าชื่อสาวิตรีมาคอยคุณนุกอยู่ที่ห้องรับ อ๋อ แขกค่ะ อืม สาวิตรี ในยามที่คุณอารมณ์ไม่ดีแบบนี้ ผมว่า คุณน่าจะออกไปพบคุณสาวิตรีสักหน่อยนะครับ อืม เพื่อจะทำให้อารมณ์ดีขึ้น แลมก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ เชิญค่ะ คุณสาวิตรีมีธุระอะไรกับ แห ผมเลยครับ มดูพูดเข้าสิ ธุระของสาวก็มีอยู่อย่างเดียว คือคิดถึงทัพเทวา อ๋ออุ๊ อุ๊ย ไม่ใช่ คิดถึงคุณพงษ์พิษณุนะคะ วันนี้คุณพงษ์พิษณุ อ๋อ ว่างหรือเปล่าคะ พาสาวไปเที่ยวหน่อยสิ โอ้โห คะ สาวอยากดูหนัง อยากฟังเพลง จะไป อ๋อ เที่ยวบาร์หรือไปไหนๆก็ได้ สาวตามใจคุณพงษ์พิษณุค่ะ นะ อ๋อ พาสาวไปนะคะ ตกลง จบม้วนที่สอง คุณแม่ขาวันหมันไส้นางดาวค่ะ อยากจะตบมัน แต่นางแลมมันขัดขวางคุณแม่ช่วยตบมันให้วันหน่อยสิคะตบทั้งคู่เลยค่ะ ได้ เดี๋ยวแม่จัดการเอง เข้ามาตบเลย คุณแม่ตบมันให้ปากบิดเลยนะคะ สั่งสอนมันซะบ้าง เดี๋ยวเถอะ มึงเข้ามาเลย อีแลมรออยู่คิดตบทั้งแม่ทั้งลูกเลย มึงเข้ามาคิดจะรังแคหนูดาว มึงข้ามศพอีแลมไปก่อน คุณแม่ขามันท้าคุณแม่ เข้าไปตบมันเลยค่ะคุณแม่ ไม่อยากตบคุณแก เข้ามาตบเลยจะกล้าหรือเปล่า ฉันน่ะพร้อมจะรำมวยแล้วนะ เข้ามา คุ เข้า ณแม่ มา ขามันรำมวยแล้วค่ะ เข้าไปสู้กับมัน เข้ามา เอาสิคะคุณแม่ แม่ไม่อยากตบให้เป็นเสนียดมือ มาถ้าเป็นมาพูดดี ที่แท้ก็ขี้ขลาดมา เข้ามา อีแลมจะสอนท่ามวยให้ดู ดูซะให้เต็มตา โอ้ย เข้ามา โอ้ย จะ คุณ ไปไหน แม่อีฮะ โอ้ย ไป
ป้าแลมป้าแลมคะ เล่น เป็นยังไงบ้าง ใคร คะ จะเป็นลมเขาคุณดาว ป้าแลม คุณจันครับ เราไปเที่ยวกันดีกว่า จันไม่ว่างค่ะ ไม่ว่างไม่ว่างก็จะว่าง คนเรารักกันยากรักกันยากรักลำบากรักลำบนดูใครรักสักคนขอทุกคนเสียจนหมดท้องมาคนเรารักกัน คุณจันฟังผมก่อน ไม่ คุณจันเดี๋ยว จันไม่ฟัง คุณจันฟังผมก่อน คนหลอกลวง คุณจันเดี๋ยวสินี่คุณจันอย่าเพิ่งไป คุณจันคุณจันครับโอ้ยคุณจัน คนผีทะเลโอ้ย ขอโทษครับ ฮะ นี่ของคุณ ขอบคุณค่ะทำไมเหมือนกันจังเลยอ่ะ ใครเหรอจิตติน อ้าว ก็คุณมนทการมัทุกร ทั้งสวยทั้งรวย เธอเป็นแฟนของคุณพงษ์พิษณุเทวัน เจ้าของคฤหาสน์ทัพเทวา ใครๆเขาก็รู้จัก เหมือนจะเคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนนะ ยังก็เคยรู้จัก คือผม ก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรนี่ ในเมื่อชื่อของพงษ์พิษณุเทวัน และชื่อของบ้านทัพเทวา ก็เป็นข่าวสังคมอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ไม่เห็นอยู่ทุกๆวัน มันก็เหมือนกับฉันที่รู้จักนายที่ชื่อว่าอนุชาชนนาทียังไงล่ะ พงษ์พิษณุทัพเทวา อย่าไปเทวงเทวาอะไรเลยหาอะไรกินกันดีกว่า ขอบใจ หลานนุ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ของหมอประวิตรมาพบอา จะมาทาบทามหนูดุดดาวให้กับหมอประวิตรอาเห็นว่าหนูดุดดาวอยู่ในความปกครองของหลานนุ อาก็อยากให้หลานนุช่วยตัดสินใจเรื่องนี้ด้วย อันที่จริงหมอประวิตรเขาก็เป็นคนดี อาก็ว่าเหมาะสมกับดุดดาวเหมือนกัน ว่าไงล่ะหลาน คือผม ไหน เขามาใกล้ๆอาหญิงหน่อยสิ ก็ดีครับอาหญิงในเมื่อคนเขารักกัน แล้วก็ควรสนับสนุน แล้วดาวมีอะไรจะขัดข้องกับคุณประวิตรหรือเปล่าหืม ไม่มีค่ะ แล้วแต่คุณนก เป็นอันว่าเราตกลงกับฝ่ายผู้ใหญ่ของหมอประวิตรเขาได้ ทีนี้อาจะพูดเรื่องของหลานนุต ครับคุ ร ณ ง อา ๆหลานนุสมควรแต่งงานกับคุณ คือ จันเขาได้แล้ว หลานนุรีบไปหาเลิกหายามซะ ดาวเอ้ ค่ะ ย เป็นฝั่งเป็นฝากันสักที ต่อไปจะได้ไม่ลำบา ค่ะ ก แต่ดาวจะขอแต่งหลังจากคุณนุแต่งกับครูพิจันทร์นะคะ ก็แล้วแต่ดาว ทำไมต้องแต่งที่หลัง ไม่ทราบชีวิตของดาวเหมือนกาฝาก ไม่เคยตัดสินใจอะไรได้เอง ดาว แต่ครั้งเนี้ยดาวขอ แม่วันบอกว่าลูกอดิเทพนะรู้แล้ว ว่าคุณพงษ์พิษณุจะแต่งงานกับนางจันทร์ในเมื่อรู้แล้ว จะปล่อยให้นางจันทร์มาแต่งงานกับคุณพงษ์พิษณุเพื่อมายึดบ้านทัพเทวาอย่างนั้นเหรอ คุณแม่ครับก็อดีตจะไม่รู้นี่ว่าจะต้องทำยังไงอ่ะ น้องก็เอานางจันมาเป็นเมียซะเลยสิ วันน่ะเขาคิดแผนให้ลูกอดิเทพเรียบร้อยแล้ว บอกน้องสิวัน ต้องปล้ำซะเลย ปล้ำเลยทำไม่เป็น คิดให้ดี คุณจันทร์น่ะสวยนะ แม่ก็รู้ว่าลูกอดิเทพน่ะชอบคุณจันทร์มาก แม่ก็อยากได้คุณจันทร์มาเป็นลูกสะใภ้ วันมะรืนนี้เป็นวันเกิดของนางดาว อืม นางแลมจะพานางดาวไปดูหนังรอบ โอ้ย ค่ำคุณพงษ์พิษณุก็จะไปธุระกับหลวงชำนาญไม่มีใครอยู่บ้าน น้องก็จะได้ปล้ำนางจัน อดิเทพไปรับคุณจันทร์จากบ้านมัทุกร อ้างว่าคุณพริมให้มารับ แล้วก็พามาปล้ำในเรือนริมสระน้ำที่บ้านทัพเทวาของเรา ไม่ต้องห่วงอาพริมจะขัดขวางนะจ๊ะพี่จะเอายานอนหลับให้ยายแก่นั่นกิน แล้วพี่จะคอยเป็นยามเฝ้าให้ ส่วนพวกคนใช้ พี่ก็จะไล่ไปเที่ยวข้างนอกให้หมด เชื่อแม่นะลูกทำตามที่พี่เขาบอก พอคุณจันทร์เป็นเมียของลูก คุณพงษ์พิษณุก็จะได้มาหาพี่สาวของลูก จากนั้นบ้านทัพเทวาก็จะเป็นของเรา อดีตครับคุณจันทร์ อาหญิงอยู่ไหนคะ ทางเนิน ไปสิ ตามไปนู่น นางจันเสร็จแน่ อาหญิงอยู่ไหนคะคุณอดิเทพ ใจเย็นๆนะนั่งลงคุยกันก่อน ไหนบอกว่าอาหญิงไม่สบาย ใครบอก นี่คุณจะทำอะไรจันคะ
แม่บอกให้จันมา อย่านะคุณอดิเทพ มาบ้ อย่าทำอะไรนะคะ แม่อดีต อย่า รำสดี อย่านะอย่าทำอะไรจันนะ อย่า ปล่อยอย่าอย่านะ เดี๋ยว ปล่อยฉัน คุณอดีเทพอย่าดิ้น บ้าแล้วเหรอ โมโหแล้วนะ ปล่อย อดีเทพ ปล่อยฉันนะ อดีเทพ อย่า โอ้ยคุณนกฮะไม่ใช่ เออ ผมยืนอยู่นอกรั้ว ได้ยินเสียงร้องให้ช่วย ท่าทางผิดสังเกต ก็เลยเข้ามาดู ขอบพระคุณมากนะคะ คุณจะให้ผมตะบันหน้ามันอีกไหม พอเถอะค่ะ โถ่โถ่ลูกนี่ไม่เป็น นาดิเทพแบกเรากลับมา ไม่เป็นไรหรอกนะลูกชายของพี่ ไม่ยอมนะ คุณมาทำอะไรนอกรั้วบ้านทับเทวาคะ ผมก็ตอบไม่ถูก เหมือนมีอำนาจอะไรบางอย่าง ดึงดูดให้ผมมาที่นี่ หืม บางทีอาจจะเป็นชื่อของพงษ์พิษณุเทวันกับทัพเทวาก็ได้ ดิฉันยังไม่ทราบชื่อของผู้มีพระคุณเลยนะคะ นี่ครับ นามบัตร ขอบคุณค่ะอนุชาชลที เห็นไหมอ่ะ เหมือนกับคุณหนูไม่ผิดเลยอ่ะ ต่างกันแต่ที่หน้ามีแผลเป็น ใช่ ใช่ ผมเองครับคุณนาย เอ๊ะหึหึ คุณนาย ผมต้องขอโทษที่เข้ามาด้วยวิธีนี้ มันจำเป็นจริง ๆ ครับ หึเอ๊ะเสียงอะไร คุณแม่คะคุณแม่ คุณแม่คะ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกลูก กลับไปนอนเถอะ งั้นหนูไปนอนนะคะ แกต้องการอะไรในแคล้ว ผมเพิ่งจะออกจากคุก ตอนนี้ผมแย่มากครับ ผมมากราบขอคุณนาย ขอเงินงวดสุดท้าย เงินที่คุณนายให้ผมจัดการเรื่องนั้นเมื่อ10 ปีที่แล้วจำได้ไหมครับ จำได้ แกแน่ใจนะว่างานที่ฉันให้แกทำน่ะสำเร็จ ตอนนี้ทัพเทวา มีพงษ์พิษณุเทวัน หืม เข้ามาปรากฏตัวแล้ว หลวงจำนานเป็นคนพามา ฮะ แล้วก็เมื่อคืนวานมีคนหน้าเหมือนพงษ์พิษณุเทวันเข้ามาทำร้ายลูกชายฉันที่เรือนไม้ริมน้ำแต่ว่าที่ฉันแปลกใจก็คือหน้าเขาเหมือนกัน แต่มีแผลเป็นที่แก้มแล้วแกจะว่ายังไงไหนก็บอกว่าแกฆ่ามันโยนทิ้งน้ำแล้วมันกลับมาได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ครับ พงษ์พิษณุตัวจริง ป่านนี้มันคงอยู่ในท้องไอ้หลามแล้ว ไอ้กล้ามันบอกผมว่ามันจัดการฆ่าโยนทิ้งทะเลไปแล้ว 2 คนที่คุณนายบอกต้องไม่ใช่พงษ์พิษณุแน่ๆเลย ไม่รู้ล่ะ แกต้องไปสืบเรื่องนี้มาให้ฉันให้ได้ ฉันต้องการรู้เรื่องนี้เร็วที่สุด นี่ค่าเสียเวลาของแก เมื่อแกสืบได้เรื่องยังไง แกไม่ต้องมาหาฉัน ฉันจะไปหาแกเอง แกยังอยู่ที่บ้านเดิมหรือเปล่า ใช่ครับคุณนาย ผมยังอยู่ที่เดิม ออกไป ขอบพระคุณครับคุณนาย ผมจะรีบไปหาไอ้กล้าเพื่อสืบเรื่องนี้ให้คุณนายครับ ผมลาละครับคุณนาย รูปร่างหน้าตาเหมือนกับคุณอิดอย่างนั้นเลยเหรอ ใช่ครับคุณหลวง จะมีที่สังเกตที่ต่างกันก็แผลไปที่แก้มซ้าย คุณหลวงต้องสืบให้ได้นะครับ บางทีคุณอนุชาชนละที อาจจะเป็นคุณพงษ์พิษณุตัวจริงก็ได้นะครับ ถ้าเป็นคุณพงษ์พิษณุทำไมจะต้องหนีไปจากทัพเทวาทำไมจะต้องเปลี่ยนชื่อ แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลทิ้งไปล่ะ โทษคุณหลวง ทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองทั้งนั้น คุณหลวงก็เคยบอกเอาไว้ ใช่ฉันเคยพูดแล้วไง อ๋อ ผมอยากให้คุณหลวงตามเรื่องนี้ เรื่องคุณอนุชาชนละที คุณหลวงรู้แล้วก็อย่าทำเฉยนะค ใค รั ร บ บอกว่าผมเฉยล่ะก็คุณบอกผมแต่ว่า เจอคนหน้าเหมือนคุณที่พาวรัฐนุดแล้วที่อยู่แล้วบ้านล่ะ คุณเองก็ไม่รู้ แล้วฉันผมไปตามที่ไหนอะ แต่ยังไงก็ต้องหาให้ได้ก่อนวันขึ้น9 ค่ำ แน่นอน เพราะวันขึ้น9 ค่ำจะเป็นวันแต่งงานคุณมนทการ อ๋อ กับคุณพงษ์พิษณุมีเบาะแสขนาดนี้ยังไงผมก็ต้องตามหาให้พบ ถูกแล้วครับ แต่คุณหลวงก็ต้องตามให้ผมมนตการกำลังสงสัย ผมไม่กล้าเข้าหน้า ฮะมนทการสงสัย แล้วคุณไปทำยังไงให้เขาสงสัยได้ล่ะ ผมน่ะเคยเตือนคุณให้ระวัง ก็มันเป็นเหตุสุดวิสัยนี่ครับ ผมวิ่งตามเธอ แล้วเธอก็หลบ ใครจะไปรู้ว่ามีคนหน้าเหมือนผมโผล่มาชนเธอเข้า ถ้าอย่างนั้น ผมจะต้องเปลี่ยนแผนอะไรสักอย่างแล้ว ครับ ผมจะรีบตามสืบหาอนุชาชนละที อือฮึ ถ้าเขาเป็นพงษ์พิษณุตัวจริง ผมจะรีบสับเปลี่ยนตัวให้คุณ อ๋อ
ขอบคุณมากครับ อย่าครับอย่าทำ ไอ้ ผม แล้ว สารเลว บอกให้หยุด ฉันเองทำไมพงษ์พิษณุถึงยังไม่ตาย คือทีแรกผมก็จะฆ่าเขาตามคำสั่งของพี่แคล้วผมกับไอ้พองช่วยกันซ้อมคุณพงษ์พิษณุจนสลบแล้วก็ช่วยกันจับใส่กระสอบ ว่าจะเอาไปทิ้งทะเลที่พัทยาพอเอาลงเรือคุณพงษ์พิษณุก็เกิดฟื้นขึ้นมา ผมสงสารก็ไม่กล้าจะซ้อมอีกก็พอดีมีเรือผ่านมาฉายไฟมาที่เรือของเรา ผมก็นึกว่าเป็นเรือตำรวจผมก็กลัวว่าเรือลำนั้นจะมาจับผมก็เลยทิ้งเรือแล้วก็ว่ายน้ำขึ้นฝั่งผมก็รู้แค่นี้แหละครับ ไอ้คล้าแล้วมึงจำได้ไหม อะไรครับพี่ ตอนที่ต่อสู้กัน คุณพงษ์พิษณุมีแผลอะไรที่หน้าหรือเปล่า มีครับคุณนายครับ คือตอนนั้นผมผลักคุณพงษ์พิษณุไปชนกับตู้กระจกครับ กระจกบาดหน้าก็บาดเป็นแผลที่แก้มด้านซ้ายครับ ถ้างั้นก็ไม่ผิดตัวแน่ คุณพงษ์พิษณุหรือคุณอนุชาชลธีจะต้องเป็นคนคนเดียวกัน ส่วนคนที่อยู่บ้านทับเทวาผมคิดว่าจะต้องเป็นตัวปลอมแน่ๆคุณนาย แคล้วแล้วทำไมพงษ์พิษณุตัวจริงถึงไม่กลับมาบ้านทัพเทวา ผมว่ามันต้องมีเบื้องหลังถ้างั้น เราหาทางฆ่าพงษ์พิษณุตัวจริงกันอีกไหมครับคุณนาย ฉันก็กำลังคิด ถ้าเราฆ่าพงษ์พิษณุตัวจริงตายไปอีกครั้ง จากนั้นก็ช่วยกันพิสูจน์ว่าคนที่อยู่บ้านทัพเทวา เป็นพงษ์พิษณุตัวปลอมเท่านี้อย่าให้พลาด เรื่องค่าจ้างฉันไม่เกี่ยวขออย่างเดียวพงษ์พิษณุตัวจริงต้องตาย ถูกแล้วลูกไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อพอพ่อช่วยลูกมา ลูกก็จำความเดิมอะไรไม่ได้พ่อจึงต้องตั้งชื่อให้ใหม่ว่าอนุชา แล้วก็ให้ใช้นามสกุลพ่อชลธีพ่อก็เพิ่งทราบจากคุณหลวงชำนาญว่าลูกคือพงษ์พิษณุเทวัน นี่ก็หมายความว่าผมไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณพ่อ ถูกต้อง แต่ถึงอย่างไรพ่อก็ยังคิดว่าลูกน่ะเป็นลูกแท้ๆของพ่อเหมือนเดิมนะครับ พ่อ ถ้าอย่างนั้นผมขอรับคุณพงษ์พิษณุกลับทัพเทวานะครับคุณหลวงจะมาพรากเขาไปจากอกผมได้อย่างไรในเมื่อผมยังรักเขาเหมือนลูกอยู่ ผมเองก็ไม่ต้องการพรากความรักระหว่างพ่อกับลูกหรอกครับผมเพียงอยากจะให้คุณพงษ์พิษณุกลับไปหาคุณอาพริมกลับไปเพื่อรับมอบมรดกบ้านทัพเทวาให้เรียบร้อย ส่วนถ้ารับแล้วจะอยู่ทัพเทวาหรือจะมาอยู่ที่นี่ก็ไม่มีใครขัดข้องครับถ้าอย่างนั้นผมก็ตกลงถ้างั้นเชิญคุณพงษ์ครับผมลาแล้วครับนี่มันอะไรกันหยุดนะจะกัดขืนไปฮัลโหล คุณพงษ์พิษณุนะครับ ใช่ครับ นั่นใคร หวังดีครับคือผมมีข่าวอย่างหนึ่งที่จะบอกคุณผมรู้ว่าคุณปลอมตัวเป็นคุณพงษ์พิษณุแต่คุณทำไปเพราะความหวังดีต่อคุณพงษ์พิษณุตัวจริงผมจึงกลับใจมาบอกคุณว่าตอนนี้เสือแคล้วจับตัวหลวงชำนาญกับคุณพงษ์พิษณุตัวจริงกำลังจะพาไปฆ่าที่บ้านร้างย่านบุคโลคุณรีบไปช่วยนะครับเร็วช่วยด้วยตายเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ามันจะมาส่งตำรวจดีกว่า คุณแม่คะโทรศัพท์ค่ะรอสักครู่นะคะ ใครคะ คุณนายไม่ต้องรู้จักชื่อผมก็ได้ครับ คือผมเป็นลูกน้องพี่แคล้วผมมีข่าวร้ายจะบอกคุณนายว่าพี่แคล้วถูกจับไปแล้ว ส่วนคุณพงษ์พิษณุนั้นไม่ตาย ตอนนี้กำลังจะกลับมาที่ทัพเทวาผมก็เลยรีบโทรมาบอกคุณนายนี่แหละครับจะทำอะไรก็รีบทำนะครับผมบอกแค่นี้นะครับเหรียญหมด ในแคล้วถูกจับพงษ์พิษณุเทวันยังไม่ตายกำลังจะกลับมาทัพเทวากำลังจะกลับมาทัพเทวากำลังจะกลับมาทัพเทวา คุณแม่เกิดอะไรขึ้นคะ ในแคล้วถูกจับพงษ์พิษณุเทวันยังไม่ตาย คุณแม่เราอยู่ไม่ได้แล้ว เราหนีกันเถอะ ถ้าเราอยู่เราต้องโดนจับ คุณแม่ต้องไปเดี๋ยวนี้ วันจะไปเก็บของ แม่ไม่หนีแม่จะต้องเป็นเจ้าของทัพเทวา วันต้องอยู่กับแม่ ไม่ค่ะ ไม่ถ้าฉันไม่ได้ทัพเทวา คนอื่นก็อย่าหวังทัพเทวา
จะไม่มีชื่ออยู่ในโลกนี้อีกต่อไป ทัพเทวาจะต้องพินาศฉันจะทำลาย มันจะต้องพินาศฉันจะต้องทำลาย ถ้าฉันไม่ได้มัน คนอื่นก็อย่าหวังทำลายตาอะไรขึ้นมาทำก็หายหมดฮะ อีแกกูจะทำให้หมดมึงต้องตายอีแกลายข้างในลายให้หมด เสียงอะไรคะครูพิจันเดี๋ยวครูจะไปดู ตายซะเถอะ ป้าคะอย่านะคะ ปล่อยนะคะ มึงตายต้นเหตุทั้งหมด กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ กระสุนแค่เฉียดไปทานยาแล้วก็พักผ่อนนะ ขอบ คะ คุณมากครับคุณจันคุณ ไม่เชื่อหรือคะว่าจันจะมาเยี่ยม ถึงได้ทำหน้าอย่างนั้นน่ะ ก็คนอย่างผมไม่มีอะไรน่ามาเยี่ยมเลยครับ ทำไมคะ ก็คุณจันรู้ดีแล้วไม่ใช่เหรอครับว่า ผมไม่ใช่พงษ์วิษณุผมเป็นตัวปลอม ผมหลอกลวงคุณที่จริงแล้วผมคือนายอิฐอารันลูกคนล้มละลาย คนที่มีแต่ตัวคุณจันครับ คุณจะไม่ให้อภัยผมเหรอครับ คุณจันบอกผมหน่อยสิครับ คุณจัน คุณอิดทำดีแล้วค่ะ หมายความว่าคุณจันให้อภัยผม ค่ะ ใจคุณสูงเหมือนพระจันทร์บนฟ้า คือจันทร์เจ้าฟ้า แต่สภาพของผมตอนนี้เหมือนคนเดินดินที่ยากไร้แสงของคุณที่ลูบไล้ลงมาเหมือนความเมตตาปราณีผมภูมิใจ ที่พงษ์พิษณุเป็นคู่มั่นของคุณเขาเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่คู่ควรกับดวงจันทร์ส่วนผมเอง ผมมาที่หลังผมก็ขอทำหน้าที่พิทักษ์จันทร์ดวงนี้ ไว้เพื่อดวงอาทิตย์เท่านั้นคุณอิดไม่นึกถึงความจริงบ้างหรือคะว่า ฮะ ธรรมชาติไม่เคยที่จะยินยอม ให้ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เคียงคู่กันบนท้องฟ้าได้เลยคุณอิดนอนพักซะเถอะค่ะไม่ต้องคิดมาก แม้ว่าพงษ์พิษณุที่จันรู้จักจะกลับกลายเป็นคนอิดจันก็ยังเป็นจันคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง จันจะกลับแล้วค่ะจันจะกลับไปยืนที่หน้าต่าง มองดูต้นไผ่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง คือคุณจันครับผม คุณจัน นั่นคุณอินนุ๊กไปเอารถ แล้วขับไปรอผมเอาคุณอินครับเอาคุณอินเอาคุณอินคุณอินครับอย่าไปไหนครับโอ้ยแท็กซี่ออกรถเลยคุณอินครับคุณอินครับรอดิโอ้ยอ้าวก็จะรีบไปเด็กของเขานะเร็วคุณนุ๊กตามรถข้างหน้าไปเร็ว แม่ครับผมกลับมาแล้ว ลูกอิดเอ๊ะเป็นอะไรไปลูก อย่าเพิ่งให้ผมเล่าอะไรเลยครับแม่ ทำไมเหรอ เรื่องมันยาวเรากลับไปอยู่บ้านเดิมที่ภูเก็ตของเราดีกว่า ผมเบื่อกรุงเทพเต็มทีแล้วงานที่ทัพเทวาผมลาออกแล้วครับแม่เราเก็บของก่อนดีกว่านะครับแม่แล้วผมจะเล่าให้ฟังทีหลัง ได้สิจ้าไม่ตามใจลูก ครับแม่เร็ว คุณอิดเข้ามาที่นั่นทำไมคุณอิดถึงหนีออกมาจากโรงพยาบาลนี่ถ้าผมไม่พบแท็กซี่คันนั้นก็คงไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่นี่จริงไหม อุไร ฮะ ค่ะ
ดิฉันเอง คุณหลวงชำนาญนิตินัยยังจำฉันได้หรือคะ คุณหลวงรู้จักแม่ผมด้วยเหรอ โอ้ยิ่งกว่ารู้จักเสียอีกคุณอิด ฮะจริงเหรอครับแม่ ใช่จ้ะลูก เราน่ะรู้จักกันมานานแล้ว โธ่ผมนี่งงจริงๆเลยครับแม่ แล้วพี่หนีออกมาจากโรงพยาบาลทำไม แผลก็ยังไม่หายสนิท ผมก็คิดของผม ถ้าคืนอยู่โรงพยาบาลนั้นต่ออีก ถ้าคนอื่นๆรู้ว่าผมเป็นพงษ์พิษณุตัวปลอมแล้วจะทำยังไง พี่อิฐทำไมคิดแบบนั้นล่ะ อย่าเรียกผมอย่างนั้น คุณพงษ์พิษณุคนไพร่อย่างผมไม่บังอาจเช่นนั้นหรอก ก็พี่อิฐเป็นพี่ของผมจริง ๆ นี่ครับ ใช่ อย่าแปลกใจเลยคุณอิดคุณน่ะเป็นลูกของคุณอรุณซึ่งเป็นพี่สาวของคุณอุไรและคุณพงษ์พิษณุนี่เขาเป็นลูกของคุณกลิ่นจันทร์คุณอิดเป็นลูกชายคนโต จึงมีฐานะเป็นพี่ชายของคุณพงษ์พิษณุ นี่คุณหลวง แต่ผมไปหลอกอะไรใครอีกล่ะ คราวนี้ผมเรียกหนักนะ คุณอุไรตอนนี้ความจริงก็เปิดเผยออกมากันหมดแล้ว คุณอุไรยังจะหลอกคุณอิดต่อไปอีกเหรอ แม่ ถูกอย่างที่คุณหลวงพูดแล้วลูก ฟังนะ แม่ไม่ได้เป็นแม่ของลูก แม่ของลูกนะคือพี่สาวของแม่เองจ้ะ แล้วแม่แท้ๆของผมอยู่ไหนล่ะครับ พี่อรุณตายแล้ว ตายตั้งแต่ลูกยังเล็กๆอยู่ แม่ก็เลยเลี้ยงลูกต่อมา แต่ยังไง แม่ก็ยังเป็นแม่ของลูกคนนี้เสมอนะครับแม่ ผมก็จะเรียกแม่ต่อไป คุณน้า ผมมาที่นี่เพื่อจะรับพี่อิฐกับคุณน้ากลับไปทับเทวา ทัพเทวา อย่าเอาคำว่าทัพเทวามาล่อฉันอีกเลย ฉันน่ะไม่อยากได้ยินแล้ว ลูกอิฐจำได้ไหมที่ลูกบอกว่าจะไปทำงานกับพวกเทวัน แล้วแม่ได้ห้ามลูกไว้ เพราะพวกเทวันเคยทำกับเราอย่างไง แม่ยังจำได้ แม่ถึงไม่อยากให้ลูกเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเทวัน เขาหาว่าพี่อรุณแม่ของลูกพบชู้ แล้วก็ไล่แม่อรุณกับลูกออกจากทัพเทวา แม่ของลูกก็ต้องนอนกินน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างกับสายเลือด รู้ไหมในที่สุดแม่ของลูกก็ต้องช้ำใจตาย เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ลูกก็คิดเอาเองเถอะว่าจะกลับไปทัพเทวาหรือไม่ ลูกน่ะโตแล้ว คิดเองได้ อะไรควรไม่ควร แม่ตามใจ คุณอุไรเรื่องที่แล้วมาเปรียบเสมือนรอยร้าวของชามสังคโลกนะ มันก็เป็นของมีคุณค่าอยู่ เรานำมาตั้งต้นชีวิตใหม่กันดีกว่า คุณพงษ์พิษณุมาหาครั้งนี้ก็โดยความบริสุทธิ์ใจจริง ผมขอกราบคุณนาอุไรและพี่อิฐครับ โปรดรับเอาทัพเทวาและทรัพย์สมบัติทุกชิ้นของตระกูลเทวัน รับไปเถอะครับคุณน้า ทั้งหมดเป็นไปตามจดหมายของคุณแม่ผม ท่านได้เขียนสารภาพเรื่องราวทั้งหมดไว้ให้ผมทราบแล้วครับคุณน้า ผมเองเป็นคนเก็บเอกสารนี้ไว้ เอกสารทุกชิ้นคุณหญิงได้ระบุไว้ว่าจะเปิดอ่านได้ก็ต่อเมื่อพบพงษ์พิษณุตัวจริงแล้วเท่านั้น ในเอกสารคุณแม่ของผมได้สารภาพว่าท่านเองเป็นผู้ยุยงให้คุณพ่อขับไล่คุณแม่ของพี่อิฐออกจากบ้านไป โดยยุว่าคุณแม่ของพี่อิฐมีชู้ ท่านทำไปเพราะความริษยาที่เห็นว่าคุณพ่อรักคุณแม่ของพี่อิฐมากกว่า ท่านจึงสั่งไว้ในเอกสารชิ้นนี้ว่าขอให้ยกทัพเทวาและสมบัติทุกชิ้นของตระกูลเทวันให้แก่ลูกของน้าอรุณเพื่อล้างบาปที่ท่านได้ทำเอาไว้ แล้วคุณพงษ์พิษณุรู้ได้ยังไงว่าผมเป็นพี่ชายคนโตของคุณ ก็ง่ายนิดเดียวครับที่พี่อิฐถูกยิงตอนที่ไปช่วยผมคุณหลวงฉีกเสื้อดูแผลที่ไหล่ของพี่พบไฝแดงที่เป็นตำหนิของพี่คุณหลวงจึงรู้ว่าพี่อิฐเป็นใครและทำไมหน้าตาจึงเหมือนผมพี่อิฐครับรับทัพเทวาไว้นะครับเพื่อวิญญาณของคุณแม่ผมจะได้ไปสู่สุคติ แล้วก็เพื่อวิญญาณของคุณอรุณจะได้หมดห่วงในเรื่องลูกเสียที แม่ครับผมให้แม่ตัดสินใจดีกว่า คุณนาครับกรุณาให้พี่อิฐรับทัพเทวาไว้เถอะครับนะครับคุณนา อิฐเพื่อวิญญาณของพี่อรุณแม่ของลูกจะได้พ้นมนทิน รับทัพเทวาไว้เถิดลูก ครับแม่ ฟ
คุณจันทร์ผมจะปลูกต้นไผ่ไว้ตรงนี้ ตรงกับห้องนอนของคุณจันทร์ทุกเช้าทุกเย็นคุณจันทร์จะได้แลเห็นว่ามันยังคงยืนยงอยู่ หมายถึงอะไรคะ หมายถึงตัวผมเองที่เฝ้าคอยคุณจันทร์ยังไม่รู้จักลืม ทำไมจะต้องเป็นต้นไผ่ด้วยล่ะคะ คุณนุ๊ก ต้นไผ่คือสัญลักษณ์ของความคงทนและถาวรความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณจันทร์อย่างไรจะคงทนถาวรเช่นเดียวกับกอไผ่ ผลไม้ค่ะ เอาไปไว้ที่ห้องอาหารนะฮัลโหล แอร์อินเดียเหรอคะ เครื่องบินเที่ยวนี้มีที่ว่างบ้างไหมคะ ถ้าว่าง ขอบุ๊กตั๋วไปโตเกียว1 ที่นั่งค่ะ สำลียกดีๆนะนะสำรวยไม่ต้องห่วงอ่ะนี่กระเป๋าอยู่สูงเอาลงยากอ่ะคุณดาวมาหาใครคะ ฉันอยากจะมาปรับความเข้าใจกับครูพี่จันทร์ มีเรื่องอะไรหรือคะ เปล่า ทะเลาะกันหรือคะ เปล่า แต่เอ๊ะ ถ้าเปล่าทำไมต้องหนีไปญี่ปุ่นด้วยล่ะคะ ใครหนี ก็คุณมนทการสิคะ ครูพี่จันทร์ทำไมจะต้องหนีไปญี่ปุ่น และไปเมื่อไหร่ ก็เมื่อตะกี้นี้เอง เล็กเป็นคนเก็บกระเป๋าให้ ไปสายการบินไหน ได้ยินแต่ว่าแอร์แต่จำไม่ได้ค่ะ เครื่องออกกี่โมง เอ๋เวลา ยังนึกไม่ออกค่ะ โทษเล็กช่วยนึกหน่อยสิ ค่ะ ขอนึกแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ นึกได้แล้วค่ะ3:45ค่ะ นี่มัน3:30แล้วต้องโทรหาอาหลวง ฮัลโหล คุณหลวงชำนาญอยู่ไหมคะ ไม่อยู่ แล้วคุณพงษ์พิษณุล่ะคะ ไม่อยู่ ฮะ ไปไหนไม่ทราบ โธ่ทำไมหายไปไหนกันหมดล่ะ เข้าไปสิประตูดี อะไรเล่านี่เฮ้ย อ้าว โถยคุณหลวงนี่ แหมผมก็พยายามว่าแล้วไงก็บ่นว่าไม่แต่ไม่รู้ทำไม มันอดเคลิ้มไม่ได้ พลาด ควา อ ม ยู่ จริ ได้ งคุณมนตการนี่เธอน่ารักจริง ๆ นะครับแหมคุณนี่น้ำนิ่งไหลลึกชักสงสัยมานานแล้ว เอาละ ที่ก สิ ลุ้มใจ แต่เดี๋ยว อยู่ นี้คุณจันทร์นะเขารักคุณเข้าไปแล้ว จะแก้ไขยังไง จะทำยังไงล่ะ พูดอยู่นั่น ประตู เลย ดี คุณอิดคุณจะต้องพยายามทำให้คุณจันทร์นะแต่งงานกับคุณพงษ์พิษณุให้ได้นะ ยังไม่หยุดอีกเฮ้ยคุณหลวงนี่ ฮะ แต่ผมก็แสดงออกไปแล้วว่าผมจะเสียสละเธอ ผมจะกลับภาคใต้แต่คุณหลวงก็ไม่ยอม แล้วผมจะทำยังไง ไม่รู้อะ อ๋อ คุณเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ด้วย ไม่คุณอิน เฮ้ย คุณจะต้องทำให้คุณจันทร์แต่งงานกับคุณ ปล่อย สนุกให้ได้นะไป ทำไมเล่า ผมพา คุณ ไป หลวง เอง พี่อิดคะครูพี่จันทร์หนีไปแล้วค่ะ หนีไปญี่ปุ่น ไปเมื่อไหร่ ก็วันนี้แหละ ฮะ เครื่องบินจะออก3:45ก็เล็ก15 นาทีแล้ว ค่ะ คุณหลวงเอาไง จะกี่นาทีก็ตาม คุณก็ต้องตามไปพูดให้คุณจันทร์แต่งงานกับคุณพงษ์พิษณุให้ได้ เข้าใจนะ ไปเลย โอ้นี่คุณหลวงจะไปก็ไปด้วยกันสิ ค่ะ ไปเลย ไปก็ไปเดี๋ยวรอด้วย หนังจะกระตึก โอ๊ย ออกรถเร็วเดี๋ยวจะไม่ทัน จะทันไหมคะ อาจจะทันยังมีเวลา วันนี้ทำไมรถติดจังคะ ก็ติดไฟแดงธรรมดาก ลัวไม่ทัน มันน่าจะทันนะไม่เห็นสวัสดีครับคุณมนตการ สวัสดีค่ะคุณหมอ มาส่งใครเหรอคะ ผมมาส่งเพื่อนครับ เขาจะไปเยอรมัน แล้วคุณมนตการล่ะครับ มาส่งใคร ไม่ได้มาส่งใครหรอกค่ะ ดิฉันกำลังจะไปทำธุระที่โตเกียว อ๋อ ไปเที่ยวโตเกียว ค่ะ เที่ยวด้วย ขอให้คุณมนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ค่ะ ทางนั้นผมขอตัวไปหาเพื่อนก่อนนะครับ เชิญค่ะ อ่า
แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ไปก่อนนะครับ ค่ะ เอาเร็วหนูดาวไป ค่ะ ดาว ค่ะ ไปแล้ว คุณพี่จันทร์คุณพี่จันทร์อยู่ไหนอะ ไหนเลยเนี่ย ช้าไป5 นาทีแล้วคุณหลวง จะทำยังไงดีคะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน แหมเฉียดฉิวน่าจะทัน เอ๊ะสวัสดีครับทุกคนอ๋อดีครับ อ๋อครับ ส หม วัส อ ดีค่ะหมอ มาส่งคุณมนตการเหรือค อ๋ รั อบ ใช่ แต่มาช้าไป5 นาที ก็เลยไม่ทันครับคุณหมอ แอร์อินเดียออกไปแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ ยังครับคุณอิด คือเครื่องบินดีเลย์ไป30 นาที ฮะ คุณมนตการน่าจะยังอยู่ในห้องพักผู้โดยสารครับอ่ะนั่นเองครับ ออกมาแล้ว ฮะ คุณ ไป พ ก่อนแล้ว ร นะ เทพ คุณประเดิม คุณมนทการ คุณมน คุณพี่จันทร์คะ ยังไงคุณจัน กลับมาก่อน คุณจัน คุณมนคุณมนทางนี้ครับ คุณจัน ยินนะโชคดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่มาส่ง เอาไงดีคุณอิด ครูพี่จันทร์ครูพี่จันทร์ ไปซะแล้วไม่ดี อ๋อ มีทางเดียว คุณหลวงต้องขึ้นเครื่องแทนคุณจัน แล้วผมจะพาคุณจันออกมาเพื่อปรับความเข้าใจกัน จะเอาอย่างนั้นหรือ เป็น คุณอิด ทางเดียวที่ผมจะได้ตัวคุณจันกลับมา คุณหลวงต้องช่วยผมนะครับ ไหนๆเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว ถ้าผมไม่ได้คุยกับคุณจันวันนี้ เธอก็จะไม่เข้าใจผมไปตลอด คุณหลวงต้องบินแทนคุณจันนะครับ ดาว เธอไปรอที่รถนะ แล้วผมจะพาครูพี่จันมาหา ผมไปรับคุณจันก่อนนะ จะต้องเป็นจริงๆเหรอ ขึ้นเครื่องไปเลยสิชักช้าอยู่ได้ ผมจะรีบพาคุณจันกลับบ้าน โอ้คุณอิดนะคุณอิด ตามมาสิคะคุณอิด โชคดีเที่ยวให้สนุกนะ โอ้โหคงสนุกแล้วครับ สนุกจนน้ำตาไหลเลยล่ะ